ซันนี่พานิชกิที่มีโอเลียนที่ทองขวัญใจของชาวไทยส่วนชุดว่ายน้ำสกิดสดใสเที่ยวทะเลภูเก็ตได้ขอพ่อแล้วค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอนั้นก็สร้างความฮือฮาด้วยการโซเชียลแพทแน่นที่เพซนี่มาในชุดว่ายน้ำสกิดสดใสพร้อมกับแคปชั่นใสๆว่าขอพ่อแล้วค่ะอีเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากบรรดาแฟนๆคลับเป็นอย่างมาก